บทที่1การผจญภัยของสุดสาครดังหวายส่งบทกลอนเรื่องสุนทรผู้ครูของฉันเข้าประกวดและได้รับรางวัลชนะเลิศคณะกรรมการจัดงานมอบหนังสือนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี1 เล่มปากกาหมึกซึม1 ด้ามให้เป็นรางวัลทั้งพ่อแม่และเต้ยซึ่งเป็นน้องชายต่างพากันดีใจพ่อชมตังหวายว่าแต่งกลอนดีมากมีแววกวีตั้งแต่ยังเด็กนับจากวันนั้นเป็นต้นมาทุกคืนก่อนนอนดังหวายก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีโดยมีพ่อแม่และเตี้ยคอยฟังคืนหนึ่งดังหวายอ่านมาถึงตอนกำเนิดสุดสาครดังหวายบอกเดี๋ยวว่าสุดสาครเป็นเด็กที่กล้าหาญมากแต่ก็น่าสงสารเพราะมีแม่เป็นนางเงือกไม่ได้อยู่กับพ่อและไม่เคยเห็นหน้าพ่อสุดสาครอยู่กับแม่และพระฤาษีที่เกาะแก้วพิสดารแล้วตังหวายก็อ่านบทกลอนตอนต่อไปซึ่งสรุปเนื้อหาได้ว่าเมื่อนางเงือกใกล้จะคลอดนางเจ็บท้องมากจึงเรียกให้พระฤาษีช่วยจนกระทั่งสลบไปฝ่ายพระฤาษีนั่งทำกรรมฐานทราบเหตุจึงมาช่วยทำให้นางปวดน้อยลงและช่วยแก้ไขจนกระทั่งนางคลอดกุมารเป็นมนุษย์แข็งแรงหน้าตาเหมือนพระอภัยมณีเนื่องจากนางเป็นเงือกจึงต้องขอให้พระฤาษีช่วยเลี้ยงดูพระฤาษีมีใจสงสารจึงรับเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าสุดสาครนางเงือกและพระฤาษีช่วยกันเลี้ยงสุดสาครด้วยความรักและเอาใจใส่พระฤาษีสอนวิชาต่างๆให้แก่สุดสาครจนกระทั่งสุดสาครมีอายุ3 ขวบวันหนึ่งพระฤาษีนั่งฌานสุดสาครแอบไปเล่นน้ำพบม้าหน้าเหมือนมังกรที่กีบและส่วนร่างกายเป็นม้าหางเหมือนนาคทั้งตัวเป็นสีนิลสุดสาครสู้กับตัวประหลาดอยู่นานไม่รู้แพ้รู้ชนะจึงต้องหนีกลับมาหาพระฤาษีสุดสาครเล่าให้พระฤาษีฟังพระฤาษีออกจากฌานก็รู้ว่าสัตว์ประหลาดนั่นคือม้ามังกรซึ่งเป็นม้าคู่บุญกับสุดสาครสุดสาครใช้เป็นพาหนะสำหรับตามหาพ่อพระฤาษีคิดจะจับให้แก่หลานรักพระฤาษีจึงสอนมนต์สำหรับบังคับม้ามังกรให้สุดสาครรุ่งขึ้นสุดสาครจึงจับม้ามังกรได้และใช้มนต์สะกดทำให้ม้านั้นรักตนยอมให้บังคับได้สุดสาครกับม้ามาหาพระฤาษีเนื่องจากม้านี้มีเขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลและลิ้นเป็นปานพระฤาษีจึงตั้งชื่อให้ว่าม้านิลมังกรหลังจากสุดสาครได้มาคู่ใจแล้วพระฤาษีก็เล่าประวัติความเป็นมาของสุดสาครให้ฟังว่าสุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณีที่พลัดบ้านพลัดเมืองมาและเคยมาอาศัยอยู่บนเกาะนี้พร้อมกับบอกว่าถึงเวลาอันสมควรที่สุดสาครควรออกไปตามหาพระอภัยมณีผู้เป็นพ่อพระฤาษีบอกบุคลิกลักษณะของพระอภัยมณีหนทางที่จะไปมอบไม้เท้าวิเศษไว้ป้องกันตัวและให้ปิ่นทองที่พระอภัยมณีมอบไว้ให้เพื่อเป็นเครื่องยืนยันตัวตนจากนั้นก็แต่งกายสุดสาครให้เป็นฤาษีสุดสาครฝากให้พระฤาษีช่วยดูแลแม่ก่อนไปร่ำลานางเงือกห่วงอาลัยลูกที่จะต้องพลัดพรากจากกันและไม่รู้ว่าจะพบอันตรายอะไรบ้างสุดสาครพยายามปลอบประโลมให้นางเงือกคลายความกังวลนางเงือกให้พรแก่สุดสาครสุดสาครพร้อมด้วยม้านิลมังกรก็เริ่มออกเดินทางดังหวายอ่านมาถึงตอนนี้ก็เกือบ4 ทุ่มแม่จึงบอกให้เด็กๆเข้านอนเพื่อจะได้ตื่นได้ทันเวลาไปโรงเรียนเต้ยฝันว่าเห็นสุดสาครขี่ม้านิลมังกรทะยานไปในทะเลกว้างด้วยความอยากรู้เรื่องต่อเต้ยจึงอ่านเรื่องพระอภัยมณีต่อจากที่ตังหวายอ่านให้ฟังโดยเริ่มจากตอนที่สุดสาครทราบเรื่องราวจากพระฤาษีว่าพระอภัยมณีผู้เป็นบิดาได้รับความลำบากจึงคิดตามหาพระอภัยมณีสุดสาครบวชเป็นดาบแล้วไปร่ำลาแม่เงือกแล้วออกเดินทางพร้อมด้วยม้านิลมังกรและไม้เท้าวิเศษระหว่างทางสุดสาครต้องผจญอันตรายมากมายเมื่อสุดสาครเดินทางไปถึงเมืองผีดิบพวกผีดิบเนรมิตกายและบ้านเมืองให้สวยงามสุดสาครเห็นภาพเมืองจำแรงและผีดิบแปลงกายก็ขี่ม้าเข้าไปในเมืองเมื่อเข้าเมืองแล้วเมืองก็ล่มคนกลายเป็นกองทัพผีดิบกระหายเลือดรุมทำร้ายสุดสาครสุดสาครขี่ม้านิลมังกรและต่อสู้ด้วยไม้เท้านานถึง7 วันพระฤาษีมาช่วยสุดสาครจึงได้รอดพ้นอันตรายเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเกาะมีพราหมณ์แขกรอดชีวิตจากเรืออับปางมาอาศัยอยู่พราหมณ์นี้ทำตนเป็นชีเปลือยไว้หนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีนผู้คนนับถือกันมากเพราะเข้าใจว่าชีเปลือยสามารถตัดกิเลสได้และมีเวทมนต์คาถาจึงสร้างกุฏิให้อยู่สุดสาครจะขออาศัยอยู่ด้วยจึงเข้าไปหาดอกชีเปลือยเห็นว่าสุดสาครมีอิทธิฤทธิ์และของวิเศษจึงคิดจะลวงถามเอาวิชาและของวิเศษโดยหลอกว่าหนทางที่สุดสาครจะเดินทางไปนั้นเป็นทะเลกรดผู้มีวิชาแก่กล้าเท่านั้นจึงสามารถข้าม
ามไปได้สุดสาครเล่าความสามารถทั้งหมดของตนให้ชีเปลือยฟังและบอกว่าตนยังไม่มีความสามารถในเรื่องข้ามทะเลโกรธขอให้ชีเปลือยสอนให้ชีเปลือยจึงหลอกว่าต้องไปสอนมนต์คาถาบนยอดเขาเมื่อไปถึงยอดเขาชีเปลือยให้สุดสาครวางไม้เท้าไว้ข้างกายและนั่งบำเพ็ญตบะเมื่อได้โอกาสชีเปลือยก็ผลักสุดสาครตกเหวสุดสาครบาดเจ็บเพราะตกลงไปกระแทกหินสลบอยู่ใกล้เหวนาน3 วันพระฤาษีก็มาช่วยและสอนไม่ให้ไว้ใจใครง่ายๆแล้วพระฤาษีก็ให้สุดสาครติดตามไปเอาไม้เท้าคืนจากชีเปลือย